รสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นเหตุเพราะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือการเคลื่อนตัวของลมแบบทวนเข็มนาฬิกาเกิดขึ้นบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางและในช่วงเช้ามีฝนตกมีลมกระโชกแรงและมีฟ้าร้องฟ้าผ่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากขั้วโลกใต้ได้แผ่ขึ้นมาปกคลุมจนถึงประเทศมาเลเซียทำให้เกิดแนวปะทะอากาศมีความกดอากาศต่ำเนื่องมาจากความร้อนปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนกลางจะทำให้ในช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น